ความสะอาดแบบความสามัคคีตรงต่อเวลามีภาพการรักษาวัสดุอุปกรณ์9เรื่อง46ครับข้อหนึ่งความสะอาด9ความสามัคคี8ตรงต่อเวลา10ประสิทธิภาพ10การรักษาวัสดุอุปกรณ์9เรื่อง43ชั้นม.2 ความสะอาด8ความสามัคคี7ตรงต่อเวลา8ทัศนียภาพ8การรักษาวัสดุอุปกรณ์9รวมชั้นม.3 ความสะอาด